วัสดีครับพบกับผมพัฒนันช่อง Tech Adopt นะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาคุยหรือแนะนำกฎ32110นะครับ Backup Rule นะครับก่อนหน้านี้ผมได้คุยเรื่องกฎสำรองข้อมูลเหมือนกันนะเป็นกฎ321นะครับซึ่งเป็น Standard ของคนที่เราเป็น System Admin หรือดูแลระบบองค์กรต่างๆนะครับที่พวกเราทำอยู่ตอนนี้แหละนะครับสิ่งที่พวกเราต้องเข้าใจคืออย่างน้อยนะต้องมีกฎ321นะครับแต่ในคลิปนี้จะแตกต่างคือจะเป็นกฎ32110นะครับซึ่งแน่นอนว่ากฎนี้จะต้องมีความพิเศษมากกว่า321ถูกไหมครับถึงมีกฎนี้ขึ้นมาให้เหมาะกับสถานการณ์ยุคปัจจุบันนะอย่าพลาดนะครับทุกคนต้องรู้กฎ32110นะเพราะว่ากฎ321ที่เราเรียนก่อนหน้านั้นนะมันอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับพวกเราอีกต่อไปนะครับมันไม่มีเหตุอันไหนครับที่พวกเราจะหยุดเรียนรู้และเข้าใจกฎที่มันจะทำให้เราปลอดภัยนะครับนะถ้าเราไม่มีความรู้และเข้าใจและเตรียมการให้พร้อมเนี่ยนะอันนี้เวลามันเกิดเหตุมาน่าคงเขาเรียกว่าไงไม่รู้จะช่วยเหลือกันยังไงเนาะไม่รู้ช่วยเหลือกันยังไงนะครับเพราะงั้นผมก็เอาความรู้ที่มันเจ๋งๆแบบนี้แหละมาฝากพวกเราทุกคนนะเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องกฎ32110ในคลิปนี้ฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยฝากพวกเราด้วยครับมีเพื่อนๆจำนวนมากนะครับที่เข้ามาดูช่อง Tech Adopt แล้วเนี่ยประมาณสัก 70-80% ยังไม่ได้ Subscribe ช่อง Tech Adopt ของเรานะครับในเมื่อพวกเราเข้ามาดูแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านเข้ามาแล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Tech Adopt ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับและอีกอันนึงก็คือนี่ฮะกดจอยนะครับเพื่อสนับสนุนช่อง Tech Adopt ผมเชื่อว่าหลายๆคนเห็นสิ่งที่ผมทำนะครับเอาความรู้เอาประสบการณ์มาเล่ามันเกิดประโยชน์กับคนจำนวนไม่มากก็น้อยแหละนะครับเพื่อนๆเห็นว่าสิ่งที่ผมทำนี่เป็นประโยชน์นะเพื่อนๆมองว่านี่อยากร่วมอุดมการณ์ด้วยนะครับก็สามารถจอยนะครับจอยเพื่อสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับขั้นต่ำคือ50 บาทมี50 บาท75 บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะมี50 บาทมี75 บาทหรือ50 บาท150 บาทแล้วก็750 บาทประมาณนั้นนะครับมี VVIP ด้วยนะครับคนไหนที่สนับสนุน VVIP ให้ผมขอบคุณมากจริงๆฮะจริงๆก็ขอบคุณทุกคนนั่นแหละที่สนับสนุนนะสามารถที่จะกดจอยได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับกฎ32110 Backup Rule มันคืออะไรล่ะนะมันคืออะไรมันสำคัญยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังให้พวกเราเข้าใจได้อย่างกระจ่างเพื่อจะเอาความรู้นี้ไปใช้ในการบริหารจัดการระบบ IT ภายในองค์กรของพวกเราเนาะนะครับแน่นอนว่า3คือ3 Copy ครับปกติคำว่า3 Copy หมายความว่าแน่นอนเรามี Production 1 ชุดนะครับเราก็มีการสำรองข้อมูลออกมาอีก2 ชุดทั้งหมดจะคือ3 Copy รวมกันทั้งหมดคือ3 Copy ชุด Production ชุด Nearline นะครับชุด Offline ก็ว่านไปแต่ต้องมี3 Copy นะครับ3 Copy นี้นะครับ2 Copy ควรที่เอาออกมาเนี่ยควรจะอยู่บน Storage ที่ Backup แตกต่างกันเห็นไหมครับเรามี3 Copy รวม Production ด้วย2 Copy ที่เรา Backup ออกมาเนี่ยไอ้2 ชุดเนี่ยมันจะต้องอยู่ Media Type ที่เก็บมันน่ะแตกต่างกันถ้าเราเอาไปเก็บไว้บน Media Type มี2 ชุดก็จริงแต่อยู่บน Storage ที่เป็น Online Storage ถ้าเจอภัยคุกคามอย่างเช่น Ransomware คำถามคือจะรอดไหมแล้วยังอยู่โลเคชันเดียวกันด้วยจะรอดไหมคำตอบคือไม่รอดดังนั้น2 ชุดที่จะเอาออกมาจะต้องอยู่ใน Media Type ที่แตกต่างกันโอเคก็คืออย่างเช่นคุณอาจจะเก็บชุดหนึ่งไว้ในบน NAS ก็ได้อีกชุดหนึ่งคุณก็เก็บไว้ที่ Tape Backup ก็ได้นะครับหรือคุณจะเอาไว้บน Cloud Storage อะไรนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับคุณ define แต่2 ชุดที่คุณสำรองออกมาจะต้องไม่อยู่ที่เดียวกันต้องแยก Media Source ที่ต่างกันนะครับ
ของพวกเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเก็บไว้ยังไงบ้างครับสำรองข้อมูลออกมานะนอกจากคุณมีชุดโปรดักชันเสร็จปุ๊บมี1ชุดอยู่บน NAS หรือเปล่าแล้วไอ้เน็ตเวิร์กนี่มันวิ่งทะลุไปได้หรือเปล่าถ้าสมมติโดนภัยร้ายคุกคามหรือโดนไวรัสมันโดนกินหรือเปล่าอันนี้กลับไปตอบคำถามตัวเองนะครับนะและถ้ายังไม่ครบเรายังไม่มีอีก copy หนึ่งที่อยู่ different media ที่จะเก็บ backup เลยอันนี้จะต้องไปวางแผนแล้วล่ะว่าคุณจะเอาข้อมูลของคุณออกไปยังมีเดียไทป์อื่นได้อย่างไรนะครับโอเคเนาะต่อมานะครับ1นะครับบอกว่าอย่างน้อย1 copy นะที่เรามีก็ควรจะเป็นออฟไซต์ใช่ไหมนะอย่างน้อย1 copy ควรจะเป็นออฟไซต์321เนี่ย1 copy ที่เรามีเนี่ยควรจะเป็นออฟไซต์แบ็กอัพนะครับเนี่ยเพราะมันจะช่วยได้ในแง่ของ physical machine หรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์นั้นเนี่ยมันเกิดเสียหายยกตัวอย่างทำไมเราต้องเอาออกไปนอกไซต์เพราะว่าสมมติเรามีห้อง Data Center อยู่มันเกิดไฟไหม้มันเกิด disaster ภัยพิบัตินะครับใช่ไหมที่คาดไม่ถึงปรากฏว่าห้องของเราเนี่ยเสียหายแล้วกันนะครับเซิร์ฟเวอร์ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับแต่โชคดีมากเราใช้กฎ321มันก็ยังดีเพราะเรามี copy อีก copy หนึ่งทั้งหมดของระบบเราเลยนะอยู่โน่นออฟไซต์ที่กรุงเทพอยู่ Data Center ที่กรุงเทพหรืออยู่บน Cloud Storage ที่เราเช่าไว้เป็นต้นอันนี้ก็คือ off site นะครับอยู่คนละที่กับ location ที่เป็น production server นะครับหรือที่พวกเราชอบเรียกกันว่าเรามี Data Center Site ใช่ไหมครับเราก็มี DR Site อีกชุดหนึ่งนะครับส่วนการที่เราจะมีอีกชุดหนึ่งที่ off site backup เนี่ยนะครับใช้งานได้ดีใช้งานได้ข้อมูลเป็นปัจจุบันมากขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับ policy หรือนโยบายการสำรองข้อมูลไป backup ไว้ที่ off site ว่า policy ของเราเป็นยังไง policy นี้มันก็จะสะท้อนถึง backup set backup policy นั่นแหละนะครับว่า1คุณขนอะไรออกไปบ้างที่ DR ที่ off site backup ถ้าคุณขนไปอย่างครบถ้วนทุกระบบการกู้คืนของคุณหากเกิดภัยพิบัติที่ห้อง Data Center คุณก็จะเอาข้อมูลกลับมาได้หมดนะครับแต่ถ้าคุณสำรองข้อมูลแล้วเอาไปไม่หมดนะครับคุณอาจจะเผื่อว่ามันไม่เกินหรอกนะครับซึ่งวิธีคิดแบบนี้ไม่ถูกต้องเวลาเราคิดในแง่ของการสำรองข้อมูลมันก็ต้องตอบคำถามให้ได้ทั้งหมดว่าระบบถ้ามันเกิดปัญหาที่ไซต์หลักหรือ Data Center Site นะครับทุกระบบมันจะต้องสามารถเอาคืนมาได้ทุกระบบที่ DR Site ที่ Off Site Backup โอเคไหมคุณจะต้องตั้งคำถามและก็มองแบบกรณีร้ายแรงที่สุดและตอบคำถามว่าคุณมีข้อมูลพร้อมที่จะเอากลับคืนมาทั้งหมดใช่หรือไม่ซึ่งคำตอบมันควรจะใช่ถูกไหมครับต่อมาคือแล้วนะการที่คุณบอกว่าโอเคคุณเอาไปที่ออฟไซต์แล้วคุณต้องกู้ระบบหากจำเป็นข้อมูลที่คุณนะครับสามารถกู้คืนจากแหล่งที่เป็นออฟไซต์นั่นนะในสภาวะวิกฤตนั้นนะข้อมูลมันเป็นปัจจุบันมากขนาดไหนอันนี้ก็อยู่ที่การออกแบบอันนี้ส่วนนี้เขาเรียกว่า RPO ใช่ไหม Recovery Point Objective RPO คุณก็ต้องออกแบบว่าคุณส่งข้อมูลไปที่ Offsite Backup ทุกๆ1ชั่วโมงทุกๆ15นาทีหรือ Real Time หรือเป็นแบบไหนเห็นไหมครับแล้วชุดข้อมูลที่มันอยู่ Offsite Backup มันมีเก็บไว้กี่ point นะมันเก็บไว้กี่ point คุณใช้แบบ replicate ไปคุณใช้แบบ sync ไปคุณใช้แบบ backup ไปแล้วคุณเก็บไว้กี่ point
ทำไมถึงถามเรื่อง point เพราะว่าในกรณีที่สมมติต้นทางมันติดไวรัสนะด้วยเทคโนโลยีที่คุณ provide นะครับมันอาจจะเกิดการแบ็กอัพระบบไปที่ปลายทางที่เป็นออฟไซต์ชุดนั้นก็อาจจะติดไวรัสถ้าคุณแบ็กอัพไปทับเรื่อยๆหมายความว่าคุณมีแค่ point เดียวที่ DR site เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นทางมันมีข้อมูลหรือระบบมันพังจะถูกแบ็กอัพสำเร็จเหมือนกันไปอยู่ปลายทางข้อมูลนั้นก็พังเช่นเดียวกันแต่ถ้าคุณดีไซน์ว่าข้อมูลอยู่ที่ปลายทางมันอาจจะเก็บสัก5 snapshot 6 snapshot เขาเรียกว่า point คุณก็ยังกู้คืนด้วยจาก point อื่นๆได้นะครับโอเคไหมนะต่อมา1นะ3211นะครับ1ก่อนหน้านี้คือ offsite ใช่ไหมครับเนี่ย1นี่นะคือ offsite นะoffsite backup 1ต่อมาเขาบอกว่าอย่างน้อยคุณควรจะมี1 copy นะครับที่เป็น offline โอเคไหมคุณจะต้องมี offline นะคือก่อนหน้าเนี่ยอย่างข้อ2เนี่ยเขาบอกว่าคุณจะต้องมี storage media เนี่ยควรจะมีสัก2อย่างที่ต่างกันใช่ไหมครับไอ้2อย่างที่ต่างกันมันอาจจะไม่ได้อยู่บนเทปมันอาจจะอยู่บน NAS และ cloud storage ก็ได้แล้วแต่คุณ define ว่ามันอยู่ที่2แหล่งต่างกันยังไงนะแต่พอข้อนี้นะ1ตรงนี้เขาบอกว่านะใน copy ที่คุณมีเนี่ยควรจะมีสัก copy ที่เป็น offline มันจำเป็นต้องเป็นเทปแล้วล่ะนี่ครับ offline นะถ้าคุณไม่ใช้เทปคุณก็อาจจะ prefer นี่ครับอาจจะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เขาเรียกว่า immutable นะที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้นี่นะครับเขียนได้ครั้งเดียวแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้อาจจะต้องดูเทคโนโลยีแบบนี้ด้วยเนี่ย be immutable if you prefer to use cloud be immutable เนี่ย immutable เนี่ยมันเป็น copy ที่ไม่สามารถ modify ได้มันไม่สามารถที่จะ modify ได้มันเขียนได้1ครั้งคอนเซปต์ของ immutable หรือ immutability ก็คือว่านะครับเวลา backup ระบบ backup ที่คุณใช้นั้นจะต้องมีการป้องกันการเขียนซ้ำนะป้องกันการเขียนซ้ำนะข้อนี้เขาบอกว่าควรจะเป็นออฟไลน์นะเทปนี้ออฟไลน์อยู่แล้วนะครับควรจะเป็นออฟไลน์แต่ออฟไลน์ในที่นี้เขาบอกว่าคุณควรจะมีเรื่องของ immutability นะครับซึ่งบอกเลยนะครับเทคโนโลยีสำรองข้อมูลณปัจจุบันจะมีฟีเจอร์หนึ่งใน edition ที่เป็น top edition ก็คือ immutability อย่างพวก Veeam Backup พวกนี้ก็มีเหมือนกันคอนเซปต์มันจะเป็นเรื่องของ air gap นะครับ immutability storage คอนเซปต์มันก็คือในแง่ของ tool backup เนี่ยจะไปกำหนด repository นะครับกำหนดว่า security encryption คืออะไรและเมื่อทำการ backup ลงไปในชุดนั้นจะเขียน1ครั้งได้เขียน1ครั้งเท่านั้นและในการเขียน1ครั้งจะมี policy กำหนดเลยว่าจะเก็บไว้กี่วันถึงจะสามารถเขียนทับลงไปได้อย่างเช่น7วัน1เดือนเป็นต้นในระหว่างนี้จะไม่สามารถที่จะไปเขียนซ้ำได้เห็นไหมครับลักษณะตรงนี้ immutability นะซึ่งคุณต้องไปดูนะครับว่า tool backup ที่คุณใช้อยู่มีเรื่องของ immutability หรือเปล่านะเพราะว่าถ้ามีเทคโนโลยีนี้มี copy backup ชุดนี้ก็คือเขียนเสร็จปุ๊บนะครับถ้าถังคือภัยร้ายที่น่ากลัวที่สุดในยุคนี้มันก็คือ ransomware นะพวกเรา ransomware เวลาติดมันจะเข้ารหัสเซิร์ฟเวอร์เราเป็น ID มี10เซิร์ฟเวอร์ก็คือมี10 ID ใช่ไหมนะครับถ้าคุณไม่มีระบบสำรองข้อมูลที่ใช้กฎนะที่ทำตามกฎพวกนี้
กฎพวกนี้มันจะไกด์ไลน์ให้เราเนี่ยระแวดระวังและมีซอสของชุดแบ็กอัพที่หลายๆซอสหลายๆชุดใช่ไหมอย่างไรก็มี3 copy อย่างที่บอกเนี่ยแต่ละ copy ก็แยกกันอยู่ใช่ไหมนั่นแหละพอเราทำตามกฎเนี้ยนะแรนซัมแวร์ปัจจุบันเนี่ยมันมุ่งเน้นทำลายถังระบบสำรองข้อมูลนะหรือทำลายระบบสำรองข้อมูลเลยสมมติคุณติดตั้ง backup server ไว้อย่างเงี้ยมันแฮ็ก backup server ลง OS ใหม่เลยก็ทำมาแล้วเคยเจอเหมือนกันนะครับลง OS ทับ backup server ข้อมูลหายหมดเลยข้อมูลที่อยู่ในดิสทั้งหลายนะมันก็ลบทิ้งอะไรพวกนี้เมื่อมันแฮ็กได้ล่ะครับมันก็สามารถที่จะยึดระบบเราและทำลายระบบเราได้เลยโจทย์ของเราคือเราเองจะทำยังไงให้ระบบของเราทำลายไม่ได้มันเข้าถึงไม่ได้อย่างน้อยชุดออฟไลน์เนี่ยที่อยู่บนเทปนะครับมันก็จะช่วยได้แต่ต้องเข้าใจว่าพอมันเป็นเทปแบ็กอัพการที่เราจะแบ็กอัพให้มันถี่ๆเนี่ยมันทำได้ยากถามว่าต้องมีไหมควรจะมีนะออฟไลน์แบ็กอัพแบบเทปแต่สิ่งที่เราจะไม่ได้คือ RPO Recovery Point มันอาจจะเป็นทำได้วันละครั้งหรืออะไรเงี้ยมันไม่สะดวกไงเพราะงั้นจะต้องมีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะมี RTO และ RPO ค่อนข้างที่จะทันทีทันใดได้เพื่อให้เมื่อเกิดปัญหาใดๆเอาข้อมูลกลับมาได้เป็นปัจจุบันทันด่วนมากที่สุดพวกเราเข้าใจใช่ไหมครับและความเร็วในการกู้คืนระบบก็คือ RTO มันก็จะดีด้วยเข้าใจใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย1 copy อย่างน้อยก็ต้องเป็นออฟไลน์แบบสามารถที่จะเขียนและอ่านข้อมูลได้เร็วซึ่งก็จะอยู่บนเทคโนโลยีอยู่บนคลาวด์ก็ได้หรืออยู่บนเซิร์ฟเวอร์ใดๆก็ตั้งก็ได้ที่เป็น immutable storage โอเคไหมนะครับลองไปตามดูใน backup เทคโนโลยีที่เราใช้นะครับอย่างเช่นผมโดยมาก implement Veeam backup เรื่องพวกนี้ก็มีนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีโซลูชันที่กำลังเตรียมให้ลูกค้าอยู่ด้วยนะเพราะว่ามันน่ากลัวไงนะครับถ้าคุณไม่เคยเจอคุณก็จะไม่กลัวมันนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าคุณอาจจะเจอและคุณอาจจะเซอร์ไพรส์มากก็ได้เพราะงั้นคุณควรจะตื่นตระหนกตั้งแต่ตอนนี้ที่ฟังผมแล้วก็กลับไปทบทวนระบบตัวเองนะครับต่อมาคือ0เขาบอกว่า your backup should have complete with zero error 0คือเวลาเรา backup ระบบนะครับ backup ระบบพวกเราเห็นใช่ไหมครับเดี๋ยวพวกเราเห็นใช่ไหมครับว่า backup ระบบปุ๊บเนี่ยมันจะมีบอกด้วยว่า backup successful backup with error ใช่ไหมครับเดี๋ยวนะผมจะหา backup ให้ดูนะครับว่าผมมี backup อยู่นะเดี๋ยวขอดูนิดนึงมันอยู่ตรงไหนวะมันจะมี backup report เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเวลาระบบ backup เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือ backup ที่ success ไม่มี error ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเรา backup ต้องไม่มี error ต้องไม่มี error นะครับดังนั้นเพื่อนๆที่ดูแลระบบอยู่นะเราทำตามกฎ321ใช่ไหมครับ321ถูกต้องละมาถูกทางแล้วแต่เราเพิ่ม1อีก1ที่เกินมาตัวหนึ่งเนี่ยคือคุณจะต้องมีการแบ็กอัพแบบออฟไลน์ให้ได้และแบ็กอัพแบบออฟไลน์ที่ดีในยุคนี้จะต้องเป็นเทคนิคที่เกี่ยวกับ immutable คุณจำคำศัพท์นี้ไว้นะ immutability นะครับอย่างของ Veeam ก็เป็นเรื่องนี้เลย immutability Veeam คุณไปเซิร์ชดูได้เลยว่าคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงนะครับมันถึงจะปลอดภัยแล้วก็หากเกิดเหตุใดๆคุณก็สามารถที่จะเอาข้อมูลกลับขึ้นมาแล้วมันก็กู้คืนได้เร็วนะครับข้อดีก็คือถ้าคุณมี immutable storage ที่สำรองข้อมูลลงไปนั้นนะครับมันจะป้องกันการโจมตีจาก ransomware นะครับจาก ransomware และชุด backup เวลาเรา backup ระบบจะต้องไม่มี error จะต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะเวลาเราทำ job backup นะครับ
คุณจะต้องเซตเรื่อง notification ด้วยนะครับซึ่งถ้าคุณไม่มี notification หรือส่งเมลมาแจ้งกันแหละว่า 1. job backup ที่คุณเซตตาม policy ต่างๆแต่ละ job สำรองข้อมูลเสร็จแบบ 100% หรือเปล่าหรือมันมี warning มัน error something นะครับคุณก็ต้องรีบแก้ไขไม่งั้นถ้านะครับระบบ backup เสร็จแต่ดันมี error แล้วคุณละเลยมันอันนี้น่ากลัวเพราะว่านะครับไอ้ที่มันมีปัญหามันอาจจะทำให้คุณกู้ข้อมูลแล้วระบบมันไม่สมบูรณ์ไงฮะมันระบบไม่สมบูรณ์อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับอย่าปล่อยผ่านนะครับ monitoring ระบบ backup คุณจะต้องเซตการแจ้งเตือนว่า 1. policy job scheduling ทั้งหลายทั้งปวงทำอย่างถูกต้องหรือไม่ 2. ที่มันทำงาน backup แล้วเนี่ยส่งมาให้เรา successful ไหมหรือ success with error ถ้ามี error ต้องไปแก้ไขนะครับต้องไปแก้ไขและคุณจะต้องตรวจเช็ค storage ของคุณบางทีเนี่ย job backup เนี่ยมัน warning เพราะ storage อาจจะไม่พอคุณก็ต้องจัดเตรียมในแง่ของ storage ให้เพียงพอในชุด job schedule ที่คุณทำทั้งหลายทั้งปวงครับโอเคไหมนะครับถ้าคุณทำ3 2 1 1 0ได้อย่างครบถ้วนนะครับระบบของคุณจะปลอดภัยจาก ransomware แน่นอนนะครับ strategy นี้นะ strategy นี้เราบอกว่า this strategy provide you with high data recovery นะครับ strategy นี้คือ backup rule นี้32110เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะกู้คืนระบบของคุณได้สูงได้ชัวร์ๆนะครับซึ่งมันก็จะช่วยให้ป้องกันในกรณีที่คุณติด ransomware โอเคไหมนะครับถ้านะแบ็กอัพของคุณนะครับไม่มี error เลยคุณก็สามารถที่จะ restore ระบบหรือ data ของคุณได้อย่างหมดห่วงก็คือกลับมาแบบสมบูรณ์นั่นแหละนะเพราะงั้นนะครับผมจึงอยากจะฝากพวกเราไว้ว่าคุณควรจะใส่ใจกับกฎการสำรองข้อมูลนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ใส่ใจคุณไม่มีหลักความรู้เรื่องพวกนี้นะครับคุณก็ไม่มีเกณฑ์ในการที่จะตรวจสอบว่าการทำงานของตัวเองในการดูแลระบบซึ่งมันมีค่าสำคัญขององค์กรเราอ่ะคุณก็ไม่มีเกณฑ์ไงพอไม่มีเกณฑ์ก็เหมือนกับคนไม่มีความรู้อะนะครับคุณก็ผลลัพธ์ก็คือคุณไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อเตรียมพร้อมเผชิญกับความเสี่ยงขององค์กรคุณนะความรู้นี้ดีไหมครับผมว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับ321กับ32110มันต่างกันนั่นแหละต่างกันอย่างที่เห็นเพราะมันมีตัว10มาด้วย1นั้นเขาแนะนำเรื่อง immutability protect data ของคุณและคุณควรจะมีชุด offline ที่คุณชัวร์และ backup คุณจะต้องไม่ error จะต้องเป็น0 error เห็นไหมครับนั่นแหละมีอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะติด malware จะติดอะไรก็ตามคุณก็สามารถที่จะกู้คืนได้นะครับโชคดีมันไม่ได้ติด ransomware แต่แค่ data ของคุณมัน error นะครับซีนาริโอพวกนี้คือเป็นชุดเซตที่จะแบ็กอัพแล้วป้องกันในกรณีที่มันเกิดภัยร้ายไฟวิกฤตถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเพียงแค่ Data มันหายมันคอร์รัปเวลาคุณรีสโตร์คุณก็ Copy จากชุดที่มันใกล้เคียงกับโปรดักชันมากที่สุดก็คืออาจจะมีชุดหนึ่งที่มันเป็นอยู่บนดิสนั่นแหละถ้ามันไม่เกิดเหตุอะไรนะมันแค่ Data หายไฟล์หายหรือ System Corrupt คุณก็ต้องเอาขึ้นมาจากชุดแบ็กอัพที่เป็นใกล้ๆกับโปรดักชันก็เป็น nearby backup ใช่ไหมครับซึ่งอาจจะอยู่บนดิสการที่คุณจะกู้คืนเร็วดิสคุณก็ต้องเร็วด้วยเหมือนกันคุณก็ต้องเตรียมพร้อมตรงนั้นด้วยนะครับถ้าชุด copy นั้นถูกทำลายคุณก็ไปเอามาจากอีกซอสหนึ่งคุณก็ยังมีสำรองอยู่นั่นไงหลักคิดก็เป็นอย่างนี้นะครับโอเคหวังว่าพวกเราจะได้รับความรู้ตรงนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันนะครับนะถ้าพวกเราเองเนี่ยฟังแล้วยังงงยังสงสัยแล้วก็อยากจะดิสคัสกันนะครับว่าองค์กรของผมทำแล้วครับอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้แชร์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ไหมครับบอกผมหน่อย
นะว่าพวกเรามีเรื่องของการบริหารจัดการแบ็กอัพข้อมูลตรงนี้แล้วพวกเราใช้กฎ321ไหมหรือพวกเราใช้กฎ32110อยู่แล้วหรืออย่างไรนะครับเอามาแชร์กันแบ่งปันกันนะคลิปนี้ผมเองก็ต้องลาไปก่อนนะเดี๋ยวพวกเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ